านโชว์ดิไปกลางวันกันนะ
Hoặc là ai muốn trải nghiệm thì có เชื่อมั่นในความปลอดภัยทำงานเรียกคอฟฟี่กูแล้วไม่มีใครเคยเดินเลยกูไม่กล้าแต่เป็นกระจกแบบได้ลงเลยวะ นั่นหนึ่งใช่ไหม มันเห็นแต่โกโปรมาเตอร์ให้โกโปรถ่าย ต้องปัดtừ chân lên trên đó tới 300 mét làช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยก็ไม่ได้ว่ามองไม่เห็นมันเดี๋ยวนะอยู่นี่มันอยู่นี่อ๋อเดินแล้วแบบเยี่ยมสวัสดีครับเดี๋ยว AI มันถอดแมสได้ยังวะเอาสแกนมาคัดโอเคคัด โอ้ยหนูคุย อ้าวสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อะไรวะกัด แถวนั้นมีไหม กัด